เรื่องมันมีอยู่ว่าถ่ายติ๊กต็อกไปแล้วแบบเจอหน้าคนอื่นเขาสวยมาก็เลยลองเปิดกล้องมาดูตายห่าแล้วหน้าดูไม่ได้เลยเฮ้อไม่ไหวอะคือเจ๊ขอเคลียร์ตรงนี้เลยถอดแว่นออกเก็บผมให้เรียบร้อยมาจากนั้น contact lens ต้องมานะใช้โทนเนอร์นิดนึงแบบเช็ดคราบสกปรกแบบว่าฝุ่นอย่างนี้เช็ดไปเหอะอะไรก็ได้ขอให้เช็ดเนาะโอเคเช็ดถึงคอเลยนะต่อมาก็โทนเนอร์สักหน่อยหนึ่งเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้หน้าแบบนี่หน้าหรือว่าแผ่นดินแตกก็ไม่รู้แห้งมากไม่ไหวทั้งที่เป็นคนหน้ามันก็สักหน่อยอยู่บ้านก็ต้องทาครีมกันแดดนะแต่ลงเลยค่ะเขาบอกว่าเม็ดถั่วเขียวทานโทษนะคะดูหน้าก่อนเม็ดถั่วเขียวอะไรเอ่ยเม็ดฟักทองไหมอะไรนะเม็ดฟักทองก็เล็กนี่หว่าน่ารักเหมือนกันนะเราอะมากู้ผิวจ้ะฮีโร่ของฉันรองพื้นลงไปเลยค่ะลงเท่าไหร่ก็ลงค่ะลงน้อยก็คือสวยแบบเบาๆลงเยอะก็คือสวยเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นคนเดียวกันเนาะลงยังไงก็สวยอยู่ดีเกลี่ยเลยจ้ะจังหวะนี้ต้องเกลี่ยเยอะๆนะคะรองพื้นนะคะปาดให้มันเนียนปาดไปลูกปาดไปต่างอยู่นะแม่ยังไงคอนซีลเลอร์คอนซีลใจต้องมานะดูใต้ตาหรือว่าเหวอะคือไม่ไหวแล้วดำมากคือนอนบ้างไหมชีวิตนี้หรือยังไงก่อนรอยสิวก็คือใช้สีเดียวกันเลยจ้าเชิดเนาะปิดสิวให้เก่งเหมือนปิดความผิดหน่อยนะไม่พอหรอกค่ะเติมคอนซีลเลอร์สีที่สว่างกว่าไปอีกใต้ตาเนาะมันต้องแบบตอบขึ้นมาแม่มันต้องแบบเป็นดาวะจากทีแรกมันเป็นเหวว่ะตอนนี้มันต้องเป็นภูเขาขึ้นมาเข้าใจใช่ไหมเด่นจ้ะใช้ฟองน้ำใช้อะไรก็ได้ค่ะเนาะนะเป็นไงตั้งนะดูดีๆก่อนแป้งกลิ่นเหี้ยอะไรวะเอาอันนี้ดีกว่าลงเลยแม่ให้ทั่วคุมมันให้อยู่หมัดเหมือนมัดใจผู้ชิวสงสัยความสวยเขาจมูกไม่พอหรอกค่ะดูพื้นที่หน้ากูด้วยเฮ้ยอยากหน้าลึกเท่ายุงอีกค่ะไม่เคยพอไปค่ะคอด้วยค่ะอะไรเอ่ยแป้งล่องหนเนาะคอนชัวร์คอนใจมาแล้วขั้นตอนนี้ชอบที่สุดเลยบอกเลยนะใครที่บอกว่าตัวเองแบบไม่มีดั้งไม่มีจมูกแม่ลองคอนทัวร์ดูก่อนจริงคือบางทีอะแบบศัลยกรรมอะมันอาจจะไม่ใช่ทางออกทุกอย่างไงแม่ยุคนี้เศรษฐกิจนี้ต่อไปบาชอนเขาลงกันตรงไหนตรงแก้มอะลงใต้ตาได้ค่ะเพราะว่าอยากลงโอเคป่ะลงไปเลยเปลือกตาก็ลงเหมือนกันต่อมาลงสีอายแชโดว์ค่ะฮัลโหลให้มันใกล้หน่อยเมื่อกี้นั่นคือแบบดูอะไรไม่ถึงเลยอะดูข้างฝาหรอสีแรกที่ลงนะคะก็จะเป็นสีส้มแบบส้มอมแดงหรือว่าจะแดงอมส้มก็ได้
เอาแปรงที่สะอาดเนี่ยที่สุดที่มีอะค่ะมาเกลี่ยเบลนด์ให้สีเนี่ยมันแบบไม่มีขอบเนาะจากนั้นลงสีเข้มต่อเลยแม้เพื่อสร้างเงาและมิติลี้ลับให้ลูกตาเน้นบริเวณหัวตาและห่างตาคัดขึ้นมาเป็นตัว C แบบ C cat ต่างอยู่นะแม่ว่าไม่ได้อินไลเนอร์แม่สีดำสีน้ำตาลแล้วแต่ใจเลยแต่ว่าอีฉันใช้สีดำเพราะว่ามีแต่สีดำเอาแปรงมาเกลี่ยหน่อยนะจะได้แบบไม่โป๊ะเนี่ยเนี้ยเด็ดสุดเลยไฮไลท์ใต้ตาเนี่ยต้องขาวนะไม่พอแม่ขอแบบฝุ่นเพิ่มไปอีกเอาสิดอลลี่อายเพิ่มอีกโอ้โหแสบตาบอกเอายังไม่หยุดเพิ่มไปอีกกรีดตาไปตามรูปตาเลยแม่ไม่มีคำแนะนำเหมือนกันมันต้องฝึกจริงๆแล้วแต่คนชอบด้วยแหละว่าอยากได้แบบไหนเฮ้ยเสร็จไวมากอันนี้ชอบมากคือการเอาแป้งสีที่สว่างมาลงใต้ตาเพื่อให้ใต้ตาของเราเนี่ยเป็นภูเขายิ่งกว่าเดิมค่ะจากเหวลงตรงหน้าผากด้วยจะได้เด่นมันยังไงดีเนาะเบสพาร์ทมาแล้วค่ะเขียนคิ้วโอ้ยเดินผ่านเพื่อนไม่ทักเพื่อนนึกว่าแบบลูกใครเด็กที่ไหนเพิ่งเกิดปะคะเนี่ยมาจ้ะเลิกพูดแล้วก็ดูค่ะเดี๋ยวพี่สร้างโลกให้ดูพี่สร้างหน้าได้นะคะน้องซูมเข้ามาเลยค่ะซูมเข้ามาเลยวัดโครงเสร็จก็ระบายมันด้วยดินสอนั่นแหละค่ะเสร็จแล้วเอาแปรงเนี่ยเกลี่ยตรงหัวคิ้วให้มันมีความเบลนด์มากที่สุดแล้วก็เอาสปูลี่เนี่ยปัดอีกค่ะอย่าให้มันเป็นขีดเป็นกล่องไม่เอานะเก็บท้องคิ้วด้วยอย่าลืมคอนซีลเลอร์นะไปเฮ้ยทำเร็วอีกแล้วมาสคาร่าเขียวทำอะไรปัดขนตาสิเปล่าเขาปัดคิ้วไปเลยค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่มีขนคิ้วไงเราก็ต้องใช้แบบมาสคาร่าช่วยเลยค่ะเนาะเฮ้ยอะไรสวยดีว่ะว่าอะไรตกใจต่อไปปัดแก้มลงสีส้มไปเลยค่ะแม่เชิดเพราะว่าแบบเราเป็นคนสวยก็สวยเหมือนส้มหวานฉ่ำเนาะคิดว่าพอเหรอคันเธอแก้มหน่อยไปไงจะได้ตอบอะไรอย่างนี้ตอบอะไรตอบคำถามหรอ1+1 เท่ากับ3หน้าผากด้วยนะแม่ดูดิกว้างจนถ่ายสเก็ตได้แล้วว่าเวกบอร์ดอะไรอย่างนี้เวกบอร์ดนี่มันในน้ำดัดขนตาค่ะใช่ค่ะดัดขนตาก็จะปัดมาสคาร่านี่แหละค่ะแต่ว่าฉันว่าฉันไม่ปัดมาสคาร่าฉันติดเลยดีกว่าไหมเนาะมาก่อนติดตาสองชั้นก่อนแล้วก็ตามด้วยขนตาติดไปเลยแม่ใครที่แต่งมาทั้งหมดคือหายไปเลยเพราะว่าขนตาแพ้ใหญ่มากนึกว่ากันศาสตร์ทุกคนเห็นตาขาวอีฉันไหมไฮไลท์แม่เติมไปเลยไม่ต้องแบบคิดเยอะเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ใส่ไปเลยค่ะยุคนี้เนาะได้ออกจากบ้านทีเราก็ต้องใส่กันให้เต็มฟาดกันให้ไม่ยั้งไปเจิดแม้จะต้องใส่แมสก็ต้องทาค่ะเนาะเสร็จแล้วหรอเฮ้ยได้ไงอ่ะไวนะอ่ะดูสภาพหัวเลยฉันนี่แหละทายาทแล้วคิงสิบบ้ายังไม่ใช่แม่อะไรเนี่ยผมไม่ได้เลยเฮ้ยผมสวยนะจะทำที่เกาหลีมาหรอเร็วเหมือนกันนี่
มาต่อผมสวยนะสวยแล้วเติมปากหน่อยค่ะสีที่1เนาะเป็นเบสออนไปแบบใสๆอ่ะสีที่2ข้างในแบบเพิ่มความเข้มขึ้นมานิดนึงเกลี่ยให้ดีนะขาดไม่ได้นะกลอสอะยุคนี้คือยุคกลอสของเมืองมากทาไปเลยทาเหมือนว่าไม่เคยทาลิปเกลี่ยหน่อยก็ดีเหมือนกันเฮ้ยเสร็จแล้วคนแรกที่เปิดมานี้มันใครอะจำไม่ได้เลยมุมไหนก็สวยเหมือนกันอะอ๋อกล้องเล็กกล้องใหญ่กล้องไหนก็ได้สโลว์โมชั่นฉากฉีดอยู่คนเดียวพูดอยู่คนเดียวอะเนาะThank you so much for watching. I hope you like this video. Don't forget to subscribe and follow me to watch my new video. Bye!